หยดฝนกลิ่นสนิมก็เป็นความตั้งใจเพราะว่าครั้งที่แล้วโชว์มีเลิฟมันอาจจะเป็นถ้าถามว่าธุรกิจประสบความสำเร็จแต่ว่าแนวของเรื่องมันจะหน่อมแนมไปนิดนึงตะมุตะมิอย่างที่แชมป์พูดก็คือเป็นเรื่องความรักเข้าใจผิดเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาลงเอยด้วยแฮปปี้เอนดิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมาจากการที่บอกกล่าวกันต่อๆทั้งแฟนต่างประเทศและแฟนไทยว่าอยากได้เรื่องนี้เพราะแปลหลายภาษาเป็นบทประพันธ์ที่ดีมากแล้วก็เป็นเกิร์ลเลิฟนะครับหรือยูริที่เบอร์ต้นๆเนี่ยใครจะได้เราก็ภูมิใจนะครับว่าเราได้เรื่องนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจในบทประพันธ์และ มั่นใจในวิธีการหรือเส้นเรื่องมันก็คือการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมเพราะฉะนั้นน้ำหนักของมันในการเดินเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความรักของผู้หญิงสองคนมันอยู่ที่ไคลแม็กซ์ว่าคนนี้ฆ่าตัวตายจริงไหมและใครมาเกี่ยวข้องคนนี้ถูกรถชนตายจริงไหมและตอนจบมันตกลงว่าใครฆ่าแล้วมันจะมีแบบเคสเยอะมากเพราะว่าเรื่องนี้เขาเขียนเอาไว้เนี่ยมีหลายกรณีที่สืบสวนกันไม่ใช่หมายความว่าสืบกันคดีเดียวแล้วจบไม่ใช่นะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยอีตำรวจคนนี้มันก็ไปเจอกับหมอคนนี้อยู่บ่อยๆในหลายๆคดีจนทำให้มีความรู้สึกสัมพันธ์กันนะแต่เราไม่ได้โชว์ความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเราจะใช้โชว์ความรู้สึกนะครับเพราะเรื่องเก่าจะมีเลิฟซีนจะมีหอมจะมีจูบนะแต่เรื่องนี้มันจะต้องสตรองทั้งตำรวจต้องสตรองทั้งหมอก็คือหยิบศพเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นมันจะมาตะมุตะมิไม่ได้แต่ว่าอาจจะรักเกิดจากความรู้สึกต้องถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็อาจจะมีโมเมนต์บางจังหวะที่เป็นโมเมนต์เล็กๆแต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งทางผู้กำกับจะต้องคนเขียนบทจะต้องไปถอดรหัสตามหนังสือให้ได้ครับโปรเจกต์นี้ใช้ทุนเยอะเลยใช่ไหมครับเยอะครับอย่างกับทีวีทันเดอร์ก็เซ็นสัญญาไปเมื่อสักครู่นี้เฉพาะโปรดักชั่นก็ประมาณเกือบ20 ล้านระบุตัวเลขอยู่ในนั้นอยู่แล้วไม่รวมค่าตัวนักแสดงอีกนะไม่ว่าจะอิงฟ้าชาร์ลอตถึงแม้จะเป็นอินเฮ้าส์สวิตก็ค่าตัวก็ต้องเยอะหนังสือเล่มนี้มี2เล่มถึงจะจบคดีเยอะมากนะฮะแต่เราจะย่อคดีให้จบภายใน1 EP ให้ได้ตามบทประพันธ์เป๊ะๆเลยตามบทประพันธ์ไม่มีการออกนอกบทประพันธ์ยกเว้นปรับแต่ง การเขียนบทให้เหมาะกับการที่เราจะแปลให้กับคนจีนเพราะว่าตลาดเราเนี่ยเราต้องการ international แล้วก็เป้าหมายแรกๆก็คือตลาดจีนครับถึงแม้ว่าตลาดจีนจะยังไม่ถูกกฎหมายแต่ว่าทุกๆเรื่องก็ดังในตลาดจีนได้โดยการที่เขาก็มีช่องทางในการชมครับตอนนี้ค่าตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็รับอยู่ประมาณ8 ล้านขั้นต่ำ8 ล้านคือพรีเซนเตอร์1 ปีสัญญา1 ปีครับแต่ถ้าใคร6 เดือนก็เราก็จะคิดไม่ถูกนะฮะก็ประมาณ6 ล้านอะไรเงี้ยส่วนมากเราอยากให้เซ็นปีหนึ่งอย่างหนังซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าตัวน้องก็ต้อง7 หลักครับ7 หลักเหมือนกันใช่ครับหยดฝนกลิ่นสนิมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยชาร์ลอตเป็นไงบ้างครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะว่าเราก็ใหม่เหมือนกันสำหรับแบบวงการนี้นะจริงๆก็รู้สึกว่ามีอะไรที่เราจะต้องแบบว่าไปฝึกฝนแล้วก็ไปเรียนรู้อีกเยอะเพื่อความปังก็ฝากแบบบทบาทด้วยคุณตำรวจความที่พอเรามีความเป็นผู้หญิงอะแล้วเราจะต้องไปสวมบทคาแรคเตอร์ในการเป็นตำรวจต้องมีความสตรองความแบบแล้วก็คาแรคเตอร์ของเรื่องนี้น่าสนใจก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะได้เจออีฟ้าแบบว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งปืนยาวแค่ไหนนะโอ้ยใจเย็นนะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับรู้อะค่ะใช่ปืนบู๊อะไรแบบนี้ถ้าเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยเราว่าถ้าเราผ่านบางกอกคณิกากับเดอะแมรี่ไปได้น่าจะไม่มีอะไรต้องห่วงแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปเรียนเพิ่มก็คือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนเรื่องฆาตกรรมเรื่องการยิงปืนหรือการพกต่างๆคาแรคเตอร์ของการเป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่ะจะต้องมีการไปเรียนเพิ่มสำหรับต้าค่ะคุณหมอนิติเวชค่ะชันสูตรศพก็โอ้โหท้าทายมากๆคือต้องรู้เขาเรียกว่ารู้กายภาพของคุณหมอเวลาเขาจับศพเขาพลิกตัวศพหรือว่าในการคอยสังเกตอะไรก็แล้วแต่คือต้องมีความเป๊ะแล้วก็แม่นยำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าต้องสลัดคราบโหมันห่างลิบลับกับนางงามเลยที่ต้องแบบว่าไปยืนโพสท่านะอันนี้คือต้องแบบอยู่ในห้องกับศพแต่คือต้องบอกว่า
เป็นคนที่กลัวทั้งศพทั้งเลือดทั้งหนองกลัวทุกอย่างแต่เชื่อว่าจะผ่านไปได้ค่ะแล้วถ้าถือว่าผ่านเรื่องนี้ไปได้ก็เรื่องอื่นก็น่าจะโอเคแล้วก็เราก็จะเก่งขึ้นในด้านนี้ด้วย ตอนนี้หนูลงเรียนการแสดงส่วนตัวไปแล้วค่ะได้คิวเรียบร้อยแล้วเริ่มเรียนประมาณปลายเดือนนี้ค่ะก็เรียนทั้งหมด24ชั่วโมงแต่คือแบ่งเรียนเป็นวันๆไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปกับทางทีวีทันเดอร์แล้วก็มีไปเรียนเพิ่มด้วยค่ะ อาจารย์หมอที่ไปเรียนก็คือจริงใดๆเลย ถูกต้องค่ะจะให้เข้าไปดูเลยว่าการจับมีดผ่าศพกรีดอะไรยังไงยกศพนู่นนั่นคือต้องเป๊ะเพราะว่าจะพูดว่าถ้าเป็นคุณหมอในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะพลาดไม่ได้เลยไม่งั้นก็คือจะโดน แล้วครอบครัวเราล่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยว เราจะชนะครอบครัวเรายังไงบ้าง อาจารย์จริง เราก็ต้องก้าวผ่านไปให้ได้เพื่อผลงานที่แบบหลายๆ คนเฝ้ารออย่างเงี้ยเราจะมาเจอศพจะมาออนแอร์ก็ไม่ได้แต่ว่า คือตอนนี้ก็พยายามดูซีรีส์ให้แบบเยอะๆเกี่ยวกับแนวสืบสวนหรือว่าฆาตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแบบว่าทำให้เราบรรเทาความกลัวได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าซอฟไปก่อนเดี๋ยวพอเวิร์กช็อปจริงๆค่อยว่ากันอีกที ว่าไม่ต้องถึงขั้นไปกับสมจริงใช่ไหมคะ ศพจริงค่ะ จริงป่ะ ใช่อาจารย์ใหญ่จริง ๆ ค่ะ ที่โรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นอาจจะเป็นต้องดูอีกทีว่าที่ไหน ๆมีกังวลเรื่องของภาษาที่ต้องใช้ไหมเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วคือ มันต้องเป๊ะๆมากๆอะไรเงี้ยเป็นศัพท์เฉพาะ คือได้อ่านตัวนิยายแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นศัพท์จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงหมายถึงว่าความแบบ2-3บรรทัดอะไรเงี้ยเหมือนหมวดตุนจะพูดแค่นิดเดียวแต่เราจะต้องอธิบายแบบเขาเรียกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยโดยการใช้ศัพท์ของทางแพทย์ด้วย แล้วก็การเรียบเรียงด้วยคือมันต้องเป๊ะมันไม่เหมือนละครที่เคยถ่ายที่แบบว่าสามารถอินโฟไว้ได้อันนี้คือเราไม่สามารถทำได้บทต้องเป๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆนิดนึงไม่นิดนึงมากๆเลยแหละ โปรเจกต์นี้จะสตาร์ทเมื่อไหร่ ก็บอกว่าหลังสิงหากรกฎาคม เราน่าจะได้เริ่มถ่ายก็น่าจะประมาณช่วงนั้นค่ะ แต่ว่าช่วงออนน่าจะเป็นตุลาพฤษภา แต่ว่าก็ระหว่างนี้ก็แบบโอ้งานก็ไม่ได้น้อยเนาะงานเยอะมากเลยนะ พยายามแทรกจัดการตัวเองยังไงบ้างพี่ฟ้า ก็พยายาม manage ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นช่วงที่เราเข้าใจว่าคนก็รอคอยผลงานด้านการแสดง แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าก็ทำให้เต็มที่คือปีนี้ก็ดูกันให้เต็มที่เลยทั้งละครแล้วก็จะต่อด้วยภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ภายในปีนี้ก็จะตั้งใจทำผลงานให้ได้ดีที่สุด ซึ่ง3อย่างเนี้ยมันแตกต่างกันมากๆเลย ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้อะไรจากการที่แบบว่ามาติดตามเราก็รอดูกันต่อไปค่ะ สามงานนี้ของพี่ฟ้าเคลียร์ใกล้หมดยังเอ้ยละครกับหนัง หนังเราปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบางกอกคณิกาก็คือเราจะปิดกล้องกันในเดือนมีนา ก็จะเหลืออีกเดือนหนึ่งเพราะว่าจะต้องออนวันที่8พฤษภาคม ตอนนี้ ทำงานแบบว่าวันหนึ่งนี่มีเวลานอนไหมคะ ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเวลานอนค่อนข้างน้อยมาก เพราะว่าเหมือนงานแต่ละอย่างมันค่อนข้างที่จะติดกัน แต่เราก็เข้าใจเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนมันจะต้องเร่งออกให้ทันภายในเวลาที่กำหนดไว้อะไรเงี้ย ก็จะมีบ้างแบบเบลอๆนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ก็พยายามแบบว่า หาเวลานอน พยายามบูสต์ตัวเอง พยายามบูตตัวเอง มันจะแบบ จริงๆมันก็เริ่มมีบ้างส่งสัญญาณบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามจะผ่านมันไปให้ได้แล้วก็สมมติเรามีเวลาพักผ่อนน้อยก็พยายามเลือกทานอะไรที่มันมีประโยชน์ของอะไรที่เราแบบว่าเคยเป็นของโปรดเราก็อาจจะต้องงดไปบ้างบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครมันก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่มากๆเหมือนกันหนูถึงบอกเลยว่าถ้าหนูผ่าน2เรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยคิดว่าหยดฝนกลิ่นสนิมก็น่าจะเอาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่สันก็ค่อนข้างโหดมากๆแล้วก็ละเอียดมากๆซึ่งภาพฉากต่างๆ ที่ทุกคนจะได้เห็นในละครว่าคนดูก็คือคุ้มสุดๆอ่ะใช่ เมื่อกี้บอกว่าสัญญาณสุขภาพเริ่มมีมาหน่อยเนาะ มันเป็น ค่ะ มันยังไง เป็นยังไงคะ เฮ้ยวันหนึงแบบตื่นมาแล้วก็ หน้าหนูขยับไม่ได้แบบครึ่งนึงอ่ะใช่แต่ว่าก็ประมาณ2-3 วันก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆหายไป มันชาแล้วก็ปากบวม แต่ดีที่ในกล้องไม่เห็นอะไรเงี้ยก็ทีมงานก็บอกว่าแบบวันนี้แบบปากดูไม่ค่อยขยับแล้วแบบมันแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านไปไม่มีอะไร ต้องไปหาหมอได้ไหมฮะกลัว คือจริงๆก็แอบกลัวแต่ว่าตอนแรกเรารอดูอาการว่าถ้าสมมติว่า 3-4 วันยังไม่หายก็คงจะต้องไปอันเนี้ยแต่ว่าพอดีมันค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไป ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ แต่จะมีการไปเช็คที่หลังค่ะ มีค่ะ ก็พยายามหาวันหยุดแล้วก็วันว่างที่จะเข้าไปเช็ค ทานหน่อยนะลูก ค่ะ
ค่ะ เป็นอะไร ว่างรอเขาสัมภาษณ์แล้วก็ดูกล้องไปด้วยค่ะจะได้เก็บทุกกล้องค่ะ ช่วงนี้งาน ก็ละครก็ออนอยู่ค่ะ แล้วก็หนูช่วงนี้ก็ไม่ได้มีงานเยอะแยะมากมาย ก็พยายามไปโฟกัสกับหยดฝนกลิ่นสนิมเพราะว่าเป็นที่คาดหวังของใครหลายๆคนแบบเยอะแยะมากมายก็อยากจะทำผลงานตรงนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่มีข้อกังขาใช่ แสดง ค่ะ ว่าการบ้านเกินพี่ฟ้าไปแล้ว หนูไม่รู้ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าพอเขาประกาศว่าได้เล่นเนี่ย เราก็คือเหมือนได้มีนิยายอยู่แล้วด้วย ทั้งตอน 1 และตอน 2 แล้วก็ได้ไปดูPartner of Justice ของซีรีส์เกาหลีที่มีนิสัยคล้ายๆกับหมอรันรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ในการ1คือแสดงอารมณ์หรือว่าในการเขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์ศพต่างๆ ก็ถือว่าเริ่มดูไปก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอลงการแสดงก็จะนำบทเนี้ยไปให้คุณครูการแสดงเขาช่วยอีกทีหนึ่งว่าจะได้ต้องเล่นนิ่งยังไงให้ดูไม่แข็งใช่มันก็จะมีความยากนิดนึง มันก็แอบมีกำลังใจนะว่าพี่ว่าเขาประกาศเพิ่มค่าตัวให้พวกเรา2 คน ได้ยินไหมเมื่อกี้ เท่าไหร่นะ เยอะอยู่นะ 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 7 หลัก เจ็ดหลัก 7 หลัก อ่ะนะแล้ว ก็ดีค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้รีบโปะเคลียร์หนี้บ้านให้เสร็จไวๆแล้วก็พอผลงานนี้ออกไปก็เดี๋ยวเราก็จะมีผลงานเพิ่มเติมอีก ก็อยากให้ติดตามปลายปีนี้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้บ้านเราเท่าไหร่เหลืออีกกี่ยอดเท่าไหร่ อ่ะนะ เลข 1แล้วเข้าเลข 1แล้วค่ะ ใช่ เก่งมากไวมากเป็นเรื่องเยอะ ค่ะ บ้านพี่ฟ้าล่ะ ดูมาเข้าบ้านพี่ฟ้าเดือนละ2 เดือน อะไรนะยังหนูยังต้องผ่อนอีกต่อไป เดือนละเท่าไหร่นะ 26,000 ไปอเมริกาได้เลยมีคอนเสิร์ตที่อเมริกานะคะเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ไปภูเก็ตก่อนภูเก็ต 20มีนาก็ไปฟังได้ถ้าอยากไปฟังหนูร้องเพลง หรือว่าพี่ฟ้าร้องเพลงก็จะไพเราะสนอหูสำหรับหนูก็ไปดูโชว์แล้วกันเอนจอยทุกคนนั้นเอนจอยนะคะ ชีวิตมันเครียดเยอะแล้วเอนจอยนิดนึง โอเคไหมโอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ